โอ้กินน้ำอ่ะคะกินน้ำในโคกอ่ะคะไม่คว่ำไม่ล้มอ่ะคะดื้อไงก็ได้ซนไงก็เอาอยู่อ่ะคะโอ้ยพกประจำบ้านเว้ยของหมาแจ็ครัสเซลหน้าด่างขนนิ่มเว้ยโอ้โหกินเยอะด้วยเอ้ยหมาเว้ยเอ้ยหมาเฮ้ยดูปลากันต่อเลยแล้วกันดูปลากันต่อเลยดูหมากินน้ำดูปลามีหอยด้วยดักเล่ยักษ์อีกตัวเลี้ยงมานานมากตัวนี้เขาเรียกเขาเรียกบอลลูนมาเลดเฮดมาเลดเฮดไปมาก็โกดักมานักเล่มาหอยมาโกดักมานักเล่มาไม่แถบส้มบุ๋มเอ้ยมีใครอีกคนหนึ่งวะนะนอนเฝ้าอะไรอยู่วะนะใครวะนะนอนเฝ้าอะไรวะนะโอ้ยตัวกลมมากเลยค่ะหมวยโอ้โหชื่อหมวยนะโอ้โหหมาชื่อหมวยเว้ยจัดอ่างให้ดูธรรมชาติสุดๆหอยทำไมเล่าอะไรนะเราแมงสาบโผล่มาจากหลุมนะเราขุดเหรอหน้าตาหมารอเว้ยคนหนึ่งรออะไรก่อนคนรอดื้ออยู่พัดลมเป่าขนปิวเลยโอ้ยเป็นหมาฟันหล่อในวันก่อนวันนี้ก็หล่อมากกว่าเดิมอีกก็นิ่มปิวหมาแก่ฟันหล่อเว้ยจุ๊บจุ๊บ